กองโดยการหน้าสลาการเปลี่ยนแห่งนี้นะครับเพื่อให้ทุกท่านได้กราบสักการะบูชานะครับซึ่งทุกท่านถ้ามีโอกาสได้กราบสักการะบูชาแล้วจะถือว่านะครับมีความเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับแล้วก็เป็นการเสริมบุญบารมีให้กับตัวท่านเองและก็ครอบครัวของท่านนะครับแล้วก็ขอเรียนเชิญนะครับร่วมกันทำบุญบริจาคทรัพย์ตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาของแต่ละท่านนะครับคนละเล็กคนละน้อยนะครับเพื่อที่จะสมทบทุนสร้างพระมหาเจดีย์นะครับซึ่งเมื่อทุกท่านเดินทางเข้ามาภายในบริเวณวัดนะครับท่านก็จะเห็นว่าทางขวามือของท่านเราทางวัดของเรากำลังดำเนินการก่อสร้างพระมหาเจดีย์นะครับซึ่งขณะนี้ก็เสร็จไปแล้วเป็นบางส่วนนะครับคงจะได้แค่เสานะครับเพราะว่านะครับตอนนี้ยังขาดปัจจัยยังขาดทุนทรัพย์ที่จะดำเนินการก่อสร้างต่อนะครับครับฉะนั้นเองนะครับซึ่งขอบอกบุญนะครับสำหรับทุกให้ผู้ใจบุญใจกุศลทุกท่านนะครับที่เดินทางมาทางมาทั้งใกล้ไกลนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับต่างจังหวัดต่างอำเภอต่างตำบลต่างหมู่บ้านนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับหากท่านยังไม่ได้กราบสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุนะครับซึ่งอานิสงส์นะครับแล้วก็นะครับอานิสงส์ในการร่วมกันบริจาคทรัพย์เพื่อทำบุญสร้างพระมหาเจดีย์นั้นนะครับถือว่ามีอานิสงส์มากและก็มีบุญมากนะครับฉะนั้นเองนะครับตอนนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่จะได้บอกบุญกับท่านผู้ใจบุญใจกุศลทุกท่านนะครับไปร่วมด้วยช่วยกันบริจาคทรัพย์ตามกำลังศรัทธานะครับไม่ว่าจะเป็นคนละ100 บาทคนละ20คนละ50คนละ5 บาท10 บาทนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าเป็นการทำบุญตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธานะครับเพื่อที่จะสร้างพระมหาเจดีย์ให้สำเร็จลุล่วงไปโดยดีนะครับฉะนั้นเองต้องขอบอกบุญนะครับในยังพุทธศาสนิกชนนะครับผู้ใจบุญใจกุศลทุกท่านที่มาเสริมโชคเสริมลาภนวัดเทพชัยมงคลอย่างนี้นะครับขอเรียนเชิญก็จะทำบุญได้นะครับหน้าที่กองหน่วยงานหน้าสลาการเรียนอย่างนี้นะครับเพื่อที่จะสมทบทุนสร้างพระมหาเจดีย์นะครับซึ่งงบประมาณที่เราจะก่อสร้างนั้นนะครับเราจะสร้างเป็นนะครับเป็นขนาดกลางนะครับไม่ใหญ่มากถ้าใหญ่มากนะครับก็จะเป็นตามวัดต่างจังหวัดนะครับตามตัวเมืองจังหวัดนะครับหรือว่าวัดใหญ่ๆนะครับเราจะสร้างขนาดใหญ่แล้วก็จะใช้งบประมาณเป็นหลัก100 ล้านนะครับแต่วัดเรานะครับจะสร้างขนาดประมาณขนาดกลางนะครับซึ่งใช้งบก็7 หลักเหมือนกันนะครับแต่ไม่ถึง10 ล้านนะครับฉะนั้นเองนะครับก็ขอนะครับเรียนเชิญทุกท่านร่วมกันทำบุญนะครับเพื่อสมทบทุนสร้างพระมหาเจดีย์นะครับจับมาเด้อเพราะว่านะครับขณะนี้เราได้เชิญพระบรมสารีริ